ความอันตรายของทองหยอดที่เราไม่เคยรู้มาก่อนใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมรู้ครับว่าทำไมคุณถึงกดเข้ามาดูคลิปนี้มาครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมคนถึงกดเข้ามาดูครับโลโก้ป้ายแต่ก่อนที่ผมจะเล่านะครับผมอยากให้พวกคุณรบกวนกดซับให้พวกเราหน่อยนะครับกดหรือยังครับถ้ายังไม่กดเนี่ยวิดีโอมันจะไม่เล่นต่อนะครับกดสิครับมาครับเดี๋ยวผมนั่งรอหยอกครับไปกันต่อดีกว่าในยุคหนึ่งที่อินเทอร์เน็ตเริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญในสังคมของเรานะครับมันจะมีเว็บไซต์ประเภทหนึ่งที่เรียกว่าเว็บบอร์ดครับอย่างเว็บที่ฮิตกันก็คือพันทิปหรือประมูลซึ่งไอ้เจ้าเว็บพวกนี้เนี่ยมันก็เปิดโอกาสให้คนเข้าไปตั้งกระทู้พูดคุยกันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงเกมแอนิเมะของเล่นของสะสมของแต่งบ้านต่างๆเรียกได้ว่าเป็นการจำลองสังคมย่อมๆเลยก็ว่าได้ใช่ครับเว็บบอร์ดเหล่านี้เป็นแหล่งรวมคนหลายๆประเภทเข้าไว้ด้วยกันมันเลยจะมีบุคคลประเภทที่อยากปั่นคนเล่นๆโดยการตั้งกระทู้ที่เรียกว่ากระทู้ดักควายครับการจะดักได้เนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากการตั้งหัวข้อกระทู้ครับซึ่งคุณต้องตั้งให้เห็นแล้วสะดุดตาดึงดูดความสนใจชวนให้ผู้อ่านคลิกเข้าไปดูเรามาดู10อันดับกระทู้ดักควายในเว็บกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรกันบ้างประมาณนี้ครับโดนแล้วครับ1และทีนี้เมื่อคุณคลิกเข้าไปแล้วเนื้อหาข้างในกับไม่ตรงกับหัวเรื่องอย่างเช่นชื่อคลิปนี้ไงครับบางคนแย่หน่อยก็จะพบกับข้อความถักถางสมน้ำหน้าคุณที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่ครับที่กดเข้าไปอ่านนะครับซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับแต่กระทู้ดักมันมักจะใช้ได้ดีกับพื้นที่สำหรับเอาไว้โพสต์พวกภาพวาดวิวหรือพวกคลิปวิดีโอที่พระเอกนางเอกเขาไม่ใส่เสื้อผ้ากันนะครับซึ่งเมื่อโดนดักแล้วสิ่งที่ทำต่อกันเหมือนเป็นธรรมเนียมเลยก็คือการขุดครับคือคนที่เข้ามาอ่านแล้วรู้ว่าตัวเองโดนดักก็จะเม้นว่าขุดเพื่อให้กระทู้นี้เนี่ยมันถูกดันขึ้นไปอยู่เป็นกระทู้แรกๆเพื่อให้คนอื่นโดนดักต่อไปแหมเรื่องแบบนี้สามัคคีกันจริงๆครับปัจจุบันเนี่ยพวกเว็บบอร์ดแบบนี้มันเริ่มหายไปตามกาลเวลาครับเพราะการเข้ามาของ Facebook สิ่งที่เรียกว่ากระทู้ดักควายก็ถูกพัฒนาตามกันมากลายเป็นโพสต์ดักควายแต่ผมเชื่อครับว่าพวกคุณคงไม่โดนโพสต์ดักควายกันเพราะว่าพวกคุณเนี่ยสามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะได้เป็นอย่างดีครับแต่มันก็จะมีคนบางกลุ่มที่มักจะโดนโพสต์เหล่านี้เล่นงานอยู่เสมอเช่นเหตุการณ์นี้ครับเห็นแบบนี้คุณคงยิ้มใช่ไหมครับเพราะว่าคุณรู้ไงครับว่ามันหมายถึงอะไรรู้สึกดีใช่ไหมล่ะครับใช่ครับที่คุณรู้สึกแบบนี้เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันทำให้คุณพอใจยังไงล่ะครับเอาใหม่ครับผมขอถามคุณว่าคุณเคยโดนดักหรือเปล่าแล้วคุณแน่ใจได้ไงครับว่าบางอย่างที่คุณแชร์หรือเข้าไปคอมเมนต์ใน Facebook เนี่ยคุณไม่ได้โดนดักโอเคครับระหว่างที่คุณกำลังคิดอยู่เนี้ยผมขอเสนอสิ่งที่เรียกว่า clickbait ครับ clickbait เป็นการรวมกันของ2คำครับก็คือคลิกกับคำว่าเบสคลิกเนี่ยผมไม่น่าจะต้องอธิบายอะไรนะครับส่วนคำว่าเบสก็แปลว่าเหยื่อล่อครับพอมารวมกันก็มีชื่อภาษาไทยแบบ copywriter ว่าพาดหัวยั่วให้คลิกผมไม่ได้คิดเองนะครับเพราะมันถูกบัญญัติไว้ในพจนานุกรมศัพท์นิเทศศาสตร์ร่วมสมัยฉบับราชบัณฑิตยสภาพศ 2566 ครับฟังแล้วจักจี้ดีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำนี้มันเป็นคำเหยียดนะครับใช้เรียกพาดหัวข่าวหรือหัวข้อเนื้อหาบนอินเทอร์เน็ตเพื่อดึงดูดความสนใจให้ผู้อ่านเกิดความอยากรู้อยากติดตามมุ่งสร้างผลประโยชน์จากการโฆษณาออนไลน์เชิญชวนให้ส่งเนื้อหานั้นต่อเพื่อให้เพื่อนๆหรือคนรู้จักอ่านสมองของเราถูกสร้างมาเพื่อสิ่งแปลกใหม่และสิ่งเร้าที่เราคาดไม่ถึงครับเช่นเมื่อคุณเห็นเกมที่ออกมาใหม่คุณก็อยากเล่นหรือร้านอาหารโปรดของคุณมีเมนูใหม่คุณก็อยากที่จะลองสั่งมาดูการที่เราได้เจอสิ่งแปลกใหม่ที่เราสนใจสมองเราก็จะหลั่งโดพามีนออกมาเกิดความรู้สึกพึงพอใจครับซึ่ง Clickbait เนี่ยก็ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้แหละครับโดยการสร้างพาดหัวข่าวหรือหัวข้อที่กระตุ้นให้เรารู้สึกว่าจะมีอะไรใหม่ๆน่าตื่นเต้นหรือคาดไม่ถึงให้เราได้อ่านได้ติดตามเหมือนกับกระทู้ดักควายประมาณว่าเผยข้อมูลลับที่ไม่ถูกเปิดเผยมา80 ปีและส่วนใหญ่ก็จะใส่เครื่องหมายตกใจเข้าไปด้วยครับก็จะทำให้รู้สึกเหมือนตะโกนเพิ่มความตื่นเต้นไปอีกครับนอกจากนี้เนี่ยคลิกเบสยังทำให้เกิดความกลัวว่าคนอื่นเนี่ยจะรู้ข้อมูลเหล่านี้กระตุ้นให้คลิกเข้าไปอ่านโดยไม่ทันตั้งตัวเพราะคนเหล่านั้น
ต่างต้องการที่จะติดตามข่าวสารไม่อยากพลาดหัวข้อที่กำลังเป็นกระแสอยู่ซึ่งมันก็จะกระตุ้นความกลัวที่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังเช่นด่วนรัฐบาลประกาศกฎใหม่สำหรับภาษีเงินได้ตรวจสอบว่าคุณมีสิทธิ์หรือไม่เมื่อคุณเห็นแบบนี้คุณก็จะรู้สึกว่าฉันไม่อยากเสียสิทธิ์ไปหรือถ้ามีคนมาถามฉันก็ได้ตอบคนเหล่านั้นได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะครับเพราะว่ามันลามไปถึงบทความคลิกเบสแล้วครับโดยเนื้อหาเนี่ยจะครอบคลุมหลายอารมณ์ทั้งเรื่องราวที่น่าประทับใจสร้างแรงบันดาลใจช่วงเวลาที่รู้สึกดีเรื่องราวแห่งชัยชนะเหนือความทุกข์ยากเรื่องราวของปลาแองเกอร์ตัวหนึ่งซึ่งใช้ชีวิตในความมืดมนของมหาสมุทรลึกอย่างเงียบเหงาเดียวดายสุดท้ายอยากที่จะว่ายขึ้นมาบนผิวน้ำเพื่อที่จะได้เห็นแสงดวงอาทิตย์ของเธอเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายเพ้อเจ้อชิบหายในอีกทางหนึ่งก็มีเนื้อหาที่กระตุ้นความโกรธความตกใจใช้ประโยชน์จากอารมณ์เชิงลบของเราบังคับให้เรามีส่วนร่วมกับเนื้อหาโดยการคอมเมนต์นำไปสู่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าทัวร์ลงนั่นเองครับอย่างเช่นจดหมายของประธานาธิบดีเม็กซิโกถึงโดนัลด์ทรัมป์ในการต่อต้านกำแพงภาษีของไทยซึ่งนายกไทยคิดไม่ได้โดยใจความในจดหมายเป็นการยกตัวอย่างว่าโลกนี้เนี่ยมีอำนาจในการบริโภคมากกว่าอเมริกาประเทศเดียวเพราะฉะนั้นคุณลองคิดดูว่าคุณอยากจะเผชิญหน้ากับคนทั้งโลกกว่า 7,000 ล้านคนหรือเปล่าแน่นอนครับเพราะคุณอ่านจบคุณก็อยากที่จะรีแอคกับสิ่งนี้ทันทีไม่ใช่เพราะว่าคุณชื่นชมประธานาธิบดีเม็กซิโกหรอกครับแต่เพราะว่าคุณเชื่อว่านายกไทยไร้ความสามารถจริงๆไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันตรงใจคุณมากๆจนคุณอาจจะลืมคิดไปว่าแล้วประธานาธิบดีของเม็กซิโกเขาออกจดหมายนี้จริงๆหรือเปล่าถ้าคุณไปหาดูเนี่ยมันเป็นเฟกนิวส์นะครับเพราะว่าประธานาธิบดีเม็กซิโกเขาไม่เคยเขียนจดหมายนี้ครับผมว่าถ้าฟังก์ชันของคลิกเบสมันยังเป็นแค่เรื่องสนุกขำขันเป็นแค่การแกล้งคนเฉยๆไม่จริงจังอะไรแบบกระทู้ดักควายหรือวัน April Fool Day มันก็คงไม่ค่อยส่งผลกับชีวิตเราเท่าไหร่หรอกครับถึงแม้ว่าบางอย่างมันอาจจะส่งผลให้คนในสังคมเข้าใจผิดกันก็ตามนะครับเพราะจนแล้วจนรอดยังไงคนที่โดนก็จะรู้ด้วยตัวเองว่ากูโดนหลอกแหละแต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะสิครับนั่นเพราะว่าการมาถึงของหนังสือพิมพ์ออนไลน์นั่นเองครับอย่างที่ผมเกริ่นไปครับเมื่อทุกอย่างมันพัฒนาผู้อ่านอย่างเราเริ่มใช้ชีวิตในโลกอินเทอร์เน็ตมากกว่าโลกความจริงผู้คนเริ่มเสพข่าวสารผ่านอินเทอร์เน็ตมากขึ้นทำให้สำนักหนังสือพิมพ์หรือสำนักข่าวต่างๆก็ต้องโดดเข้าไปในโลกออนไลน์เช่นกันคำถามต่อมาคือทำยังไงล่ะครับให้คนเข้ามาอ่านข่าวของตัวเองให้ได้มากที่สุดนึกภาพว่าคุณเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแล้วมีสินค้าประเภทเดียวกันวางเรียงรายอยู่บนชั้นวางสินค้าคุณจะเลือกสินค้าเหล่านั้นจากอะไรครับผมว่าอย่างแรกคุณคงเลือกสินค้าที่คุณเชื่อมั่นหรือมีความคุ้นเคยกับแบรนด์นั้นๆมันก็เหมือนกับที่คุณมักจะตามอ่านข่าวจากสำนักเดิมๆการที่คุณกดไลค์กดติดตามสำนักข่าวนั่นแหละครับแต่ถ้ามันดันมีสำนักข่าวใหม่ที่ทำแพ็กเกจออกมาล่อตาล่อใจคุณก็อาจจะมีเผื่อใจบ้างใช่ไหมล่ะครับใช่ครับไอ้แพ็กเกจเนี่ยแหละมันก็คือการพาดหัวข่าวนั่นแหละครับที่มันจะเป็นการกระตุ้นให้คุณอ่านข่าวนั้นโดยไม่ได้มองว่ามันคือเพจเกี่ยวกับอะไรหรือสำนักข่าวนั้นเป็นสำนักไหนซะด้วยซ้ำยกตัวอย่างเช่นข่าวนี้ครับญี่ปุ่นเสี่ยงสึนามิจากร่องแผ่นดินไหวนันไกคาดเสียชีวิต 298,000 คนโอ้โหพาดหัวมาแบบนี้แตกตื่นสิครับแต่ถ้าคุณอ่านข่าวจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะพบว่าไอ้คาดการแผ่นดินไหวเนี่ยเขาคาดการมาตั้งแต่ปี 2012 แล้วครับซึ่งข้อมูลที่เขาเอามาพาดหัวข่าวเนี่ยมันเป็นการรายงานความคืบหน้าของแผนรับมือแผ่นดินไหวของคณะทำงานจัดการภัยพิบัติของสำนักงานคณะรัฐมนตรีเท่านั้นครับแล้วด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้นะครับไอ้ข่าวเนี้ยบันมาออกช่วงที่ประเทศไทยเพิ่งจะผ่านสถานการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ไปทำให้คนที่ไม่ทราบข้อเท็จจริงต่างก็แชร์ให้คนรู้จักที่มีแผนจะไปญี่ปุ่นกันส่วนคนที่ทราบอยู่แล้วต่างก็เข้าไปคอมเมนต์ตำหนิกันไปอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณอาจจะเจอก็คือการพาดหัวเอาไว้แล้วหลังจากนั้นก็ให้เข้าไปอ่านรายละเอียดในคอมเมนต์อีกทีแบบนี้ก็สามารถใช้คลิกเบสได้เช่นกันครับแต่ไม่ว่าคนจะแตกตื่นจะทัวร์ลงยังไงสุดท้ายแล้วเพจเหล่านั้นเขาก็ได้ engagement ไปแล้วครับคืองี้ครับการที่สำนักข่าวหรือเพจต่างๆต้องการยอดไลค์ยอดแชร์ยอดคอมเมนต์หรือยอดการคลิกเข้าไปในเว็บไซต์นั่นก็เพราะว่ายอดพวกนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปขายได้ครับมันก็ไม่เชิงเป็นยอดเงินหรอกครับแต่ว่า
เขาสามารถเอายอดทั้งหมดเนี้ยไปเสนอเพื่อหาผู้สนับสนุนมาลงโฆษณาได้ครับยิ่งยอดเยอะก็จะยิ่งดึงดูดสินค้าหรือผู้ที่ต้องการลงโฆษณาในเว็บไซต์ได้ดีครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้ของเพจหรือสำนักข่าวนั้นๆไปแต่การใช้คลิกเบสเพื่อให้ได้มาซึ่ง engagement เนี่ยมันก็ต้องแลกมาด้วยการที่เพจหรือสำนักข่าวนั้นๆสูญเสียความน่าเชื่อถือไปก็ไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับตรงนี้ผมขออ้างอิงจากงานวิจัยเรื่องการวิเคราะห์การนำเสนอข่าวเชิงคลิกเบสของเว็บไซต์โดยคุณวิริยาพรทองสุขปี 2016 ครับซึ่งมีการนำเสนอผลงานวิจัยด้วยศาสตราจารย์และเจ้าหน้าที่ด้านการติดต่อประชาสัมพันธ์สถาบันบริหารธุรกิจ BI Norwegian เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2014 พบว่าการศึกษาเปรียบเทียบพาดหัวข่าวบน Twitter หรือว่า X ในปัจจุบันนะครับจะมีวิธีที่นิยมใช้กัน 3 วิธีครับวิธีแรกใช้ประโยคบอกเล่าเรียบง่ายในประเด็นน่าสนใจเช่นการแข่งขันเพื่ออยู่รอดในธุรกิจโฆษณาวิธีที่ 2 ตั้งคำถามที่โดนใจเช่นทำไมนักโฆษณาถึงแข่งขันกันนักหนาและวิธีสุดท้ายคือการเขียนพาดหัวข่าวสั้นๆแต่รุนแรงเช่นอำนาจทำให้คอร์รัปชันหรืออาจจะมีการเพิ่มส่วนขยายเชื่อมโยงเข้ากับผู้อ่านเช่นหรือเจ้านายคุณหลงอำนาจไปแล้วซึ่งงานวิจัยเนี่ยได้ข้อสรุปว่าวิธีที่ 2 และ 3 เนี่ยสามารถดึงดูดให้ผู้อ่านคลิกเข้าไปอ่านได้มากกว่าวิธีที่ 1 ถึง 150 และ 175% กันเลยทีเดียวนะครับเห็นได้ชัดเลยครับว่าคลิกเบสเนี่ยมันส่งผลจริงๆด้วยเหตุทั้งหมดนี้ทำให้สำนักข่าวที่ผู้คนต่างเชื่อกันว่าจะนำเสนอความจริงอย่างตรงไปตรงมาเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดจึงไม่ควรใช้คลิกเบสเป็นเครื่องมือในการดึงคนให้กดเข้าไปอ่านกันยังไงล่ะครับเพราะไม่ว่าจะด้วยจรรยาบรรณสื่อหรืออะไรก็ตามการที่คุณพาดหัวทำให้สังคมเกิดความแตกตื่นทั้งที่เรื่องจริงๆเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นะครับทีนี้กลับมาคำถามที่ผมถามไปครับว่าพวกคุณเนี่ยไม่เคยโดนคลิกเบสกันจริงๆหรือเปล่าถ้าเคยเนี่ยมันก็ไม่แปลกหรอกครับผมเข้าใจครับเพราะผมก็เคยโดนที่สำคัญกว่าก็คือทำยังไงเราถึงจะไม่โดนคลิกเบสอีกมากกว่าครับโดยผมขอแนะนำให้คุณรู้จักกับ Media Literacy ครับหรือภาษาไทยก็คือการรู้เท่าทันสื่อผมอยากชวนคุณตั้งคำถามเมื่อเราเห็นสิ่งที่อาจจะเป็นคลิกเบส5คำถามครับคำถามแรกใครเป็นคนเขียนบทความนี้เพราะการที่เรารู้แหล่งที่มาจะทำให้เราวิเคราะห์ได้ว่ามันมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนมุมมองต่อเรื่องนั้นๆของผู้เขียนเป็นอย่างไรจุดประสงค์ของข้อมูลหรือบทความนี้มันคืออะไรเช่นให้ความรู้ตักเตือนสั่งสอนโน้มน้าวใจเพราะจุดประสงค์เหล่านี้จะทำให้ข้อความเนี่ยมีความคลาดเคลื่อนได้สูงครับคำถามต่อไปนะครับบทความนี้เผยแพร่ในช่องทางไหนทั้งช่องทางที่นำมาแชร์และโพสต์ต้นฉบับเพื่อที่จะเช็คความน่าเชื่อถือของแหล่งที่มาในกรณีที่ไม่รู้ว่าผู้เขียนคือใครเพราะว่าบางแหล่งที่มาเราอาจจะบอกได้ทันทีเลยว่าอันนี้แหละคลิกเบสครับคำถามถัดไปอะไรในบทความนี้ที่ดึงดูดความสนใจของคนอ่านได้เช่นพาดหัวข่าววิดีโอรูปภาพคำถามนี้เหมือนเป็นคำถามเรียกสติครับว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ข้อมูลทั้งหมดก็เป็นได้ครับคำถามสุดท้ายครับคิดว่าผู้เขียนเนี่ยมีมุมมองน้ำเสียงหรือทัศนคติอย่างไรซึ่งตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่ามันสะท้อนทัศนคติของเรื่องนั้นๆได้บางทีเรื่องเดียวกันผู้เขียน2คนอาจจะเขียนไม่เหมือนกันเลยก็ได้ครับสุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณมีสติเวลาเสพข่าวกันไว้นะครับถ้าคุณเริ่มกับพาดหัวข่าวหรือเนื้อหาข่าวคุณก็ลองเสิร์ชหาข่าวนั้นๆจากหลายๆที่เพื่อความชัวร์ดูก่อนก็ได้ครับทุกวันนี้เนี่ยคลิกเบสมันก็เริ่มรุนแรงขึ้นนะครับเพราะว่าเหล่าบรรดาเพจต่างๆเริ่มเข้าใจพฤติกรรมของคนเสพสื่ออย่างเราๆมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็เป็นหน้าที่ของเราส่วนหนึ่งนะครับที่ต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองอย่าหลงเชื่ออะไรในทันทีเช็คความถูกต้องของข้อมูลต่างๆให้ดีครับสำหรับใครที่เคยมีประสบการณ์โดนคลิกเบสเล่นงานหรือไปพบเจอคลิกเบสไหนที่แย่มากๆก็มาแชร์กันได้นะครับแต่ขอร้องครับไม่ต้องบอกชื่อเพจเหล่านั้นนะครับไม่อยากโดนหมายสารครับสุดท้ายก็ตามสูตรครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดซับเหมือนเดิมครับคอนเทนต์ถัดไปชาวเอเลี่ยนจะไปสำรวจเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ